เกร็ดเล็กน้อยเกี่ยวกับมะเร็งต้องรู้เหตุปัจจัยของการเกิดมะเร็งเสียก่อนว่าอะไรเป็นตัวกระตุ้นอะไรที่ช่วยชะลอด้านอาหารเลือกรับประทานแต่อาหารที่มีคุณประโยชน์ครบถ้วนเช่นข้าวกล้องขนมปังโฮลวีตพืชผักผลไม้ต่างๆที่มีวิตามิน A C E เบต้าแคโรทีนและกากใยอาหารสูงหลีกเลี่ยงเนื้อสัตว์ใหญ่เช่นโคกระบือสุกรเป็ดไก่ที่มีส่วนผสมของสารเคมีสารเร่งเนื้อแดงสารเร่งการเจริญเติบโตหลีกเลี่ยงอาหารที่มีส่วนผสมของวัตถุกันเสียสารกันบูดดินประสิวบอแรกยาฆ่าแมลงสารเคมีต่างๆรวมถึงอาหารที่เป็นประเภททอดที่ใช้น้ำมันเก่าซ้ำน้ำมันสีเขียวสีดำและอาหารปิ้งย่างที่ไม่เกรียมไม่ควรรับประทานอาหารชนิดเดิมๆซ้ำๆติดต่อกันหลายวันข้อดีของการรับประทานไข่ขาวจะช่วยกระตุ้นปริมาณเม็ดเลือดขาวให้มีจำนวนเพิ่มมากขึ้นในด้านอากาศพยายามอยู่ในที่ที่มีอากาศบริสุทธิ์ถ่ายเทไหลเวียนสะดวกปราศจากมลพิษเช่นฝุ่นละอองเขม่าควันไฟควันบุหรี่ท่อไอเสียแก๊สพิษต่างๆหลีกเลี่ยงการสูดดมกลิ่นที่ฉุนรุนแรงเช่นสีน้ำมันกาวทินเนอร์น้ำมันสนหมึกพิมพ์สิ่งที่ไม่ดีคือเกสรดอกไม้เพราะอาจทำให้ปริมาณเม็ดเลือดขาวต่ำลงได้เศษของเซลล์มะเร็งไม่สามารถเจริญเติบโตได้ในสภาวะที่มีออกซิเจนเป็นจำนวนมากการออกกำลังกายทุกวันสม่ำเสมอและการหายใจเข้าลึกๆจะช่วยทำให้ร่างกายได้รับออกซิเจนเพิ่มมากขึ้นถือว่าเป็นอีกวิธีหนึ่งที่ใช้ในการทำลายเซลล์มะเร็งในด้านอารมณ์มันสังเกตอารมณ์ของตัวเองอยู่เสมออย่าปล่อยให้เกิดความเครียดบ่อยๆหรือเกิดความเครียดสะสมต่อเนื่องเป็นระยะเวลานานๆเพราะอารมณ์แบบนี้ช่วยปลุกเร้ามะเร็งให้ตื่นขึ้นมาได้